นี่คือ DJI T100 โดรนการเกษตรรุ่นใหม่ล่าสุดที่ AERO Drone นำมาส่งถึงสวนปาล์มของบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มจังหวัดชลบุรี ก่อนใช้งานจริงเราเริ่มจากการอบรมภาคทฤษฎีอธิบายการใช้งานตั้งแต่การดูแลรักษาไปจนถึงวิธีการบินอย่างปลอดภัยจากนั้นก็ถึงเวลาฝึกภาคปฏิบัติให้ทีมงานได้ลองบังคับบินจริงฝึกกันแบบตัวต่อตัวจนมั่นใจว่านำไปใช้เองได้อย่างแน่นอนและนี่คือไฮไลท์การบินทดสอบหว่านปุ๋ยในสวนปาล์มจริงๆ DJI T100 ช่วยทำงานได้เร็วขึ้นประหยัดแรงและใส่ปุ๋ยได้สม่ำเสมอทั่วทั้งแปลงขอบคุณบริษัทสุขสมบูรณ์น้ำมันปาล์มที่เลือกใช้ AERO Drone เราพร้อมดูแลตั้งแต่ส่งมอบอบรมจนถึงบริการหลังการขายครับ